ว่าในสังคมไทยมันมีไอเดียเรื่องการอนุรักษ์แบบนี้อย่างไอเดียเรื่องผมยกตัวอย่างเช่นไอเดียเรื่องว่ามรดกทางสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดของสังคมไทยคือไม่ใหม่ไปกว่าร.5อย่างเงี้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องทุนนะมันเรื่องคณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์นะนี่มันเรื่องรัฐเป็นต้นนะไอเดียเนี่ยสมมุติว่าถ้าทางสังคมซึ่งจะผ่านคณะกรรมการปรุงผ่านการศึกษาผ่านการให้ความรู้เรื่องมันทำให้เพดานความคิดเรื่องการอนุรักษ์มันทลายลงจากตรงนั้นเนี่ยถ้าทุนมันเข้ามามันก็จะต้องปรับตัวมันด้วยส่วนหนึ่งหรือการเรื่องวิถีชีวิตอย่างที่เราพูดกันหลายคนเนี่ยเช่นแบบนี้รถเข็นนะที่ไม่คำนึงถึงแบบแผนว่าจะต้องตามอยู่ในห้องที่เป็นระเบียบต้องมีแอร์เนี่ยคือสิ่งที่มันต้องเป็นการให้ความรู้ทางสังคมในระดับที่กว้างแล้วก็ถ้าเกิดตรงนั้นความคิดหรือไอเดียแบบนี้มันเซ็ตลงในสังคมไทยแล้วเนี่ยว่านี่คือเสน่ห์หรือว่านี่คือเสน่ห์กลุ่มทุนที่ไม่ว่ากลุ่มไหนหน้าไหนเข้ามาหรือแม้แต่รัฐเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องรับไอเดียนี้ไปทำคือกลุ่มทุนเขาไม่ได้มีไอเดียอะไรเขาก็เอาจับจากสิ่งที่มันลอยไปมาอยู่ในสังคมว่าเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อว่าจะขายได้อันนี้คือสิ่งที่สังคมไทยเห็นว่าอยากจะมากันอยากจะมาเที่ยวกันก็จับอย่างนั้นมาเนี่ยผมไม่รู้จะตอบยังไงหมายว่าไม่รู้จะไปจัดการมันยังไงนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของไอเดียมันเป็นเรื่องการศึกษามากกว่าครับครับเชิญครับคุณเจนก็สำหรับตัวเองก็อาจจะคือมองอย่างนี้นะคะว่าจริงๆแล้วแต่ละที่เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะเฉพาะของตัวเองนะคะบางอย่างก็อาจจะเหมือนกันบางอย่างอาจจะมีความแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อรองกับทุนหรือว่าจริงๆแล้วทุนบางที่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาเลวร้ายนะคะเขาก็แบบอยากจะลงทุนที่ทำแต่ว่าเขาเองเขาก็อาจจะไม่รู้จากชุมชนนี้เลยว่าเป็นยังไงดิฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคนในแต่ละชุมชนเนี่ยต้องพยายามรวมตัวกันนะคะพยายามที่จะศึกษาถึงพื้นที่ของตัวเองว่าเรามีอะไรนะคะเรามีที่มาที่ไปเรามีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างไรนะคะเมื่อเรารู้เนี่ยเราคิดว่าเมื่อทุกคนในชุมชนตัวเองรู้ว่าตัวเองมีอะไรที่เป็นทุนของตัวเองอยู่เนี่ยนะคะเมื่อใครจะเข้ามาเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อรองไปขอว่าคุณควรจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าเรามีความรู้เหล่านี้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นยังไงนะคะซึ่งตรงนี้แหละที่ในความรู้สึกของดิฉันเราว่าทุกที่ของเราเนี่ยเราขาดมากนะคะทุกวันนี้เราขาดความรู้จักตัวเราเองนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปตามกระแสได้ทั้งหมดนะคะหรือใครเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปคัดค้านไปแก้ไขกับสิ่งที่เขาทำอย่างไรเพราะฉะนั้นในส่วนตัวดิฉันมองว่าเราต้องเริ่มจากตัวเราเองเริ่มจากการที่รู้จักตัวเราเองว่าเราเป็นยังไงสะสมองค์ความรู้เหล่านี้ไว้เพื่อการต่อรองเราไม่ได้ต้องการความรุนแรงในการที่จะไปคัดค้านแต่เราต้องเอาสิ่งที่มีอยู่เพื่อการต่อรองในชีวิตที่ดีและยั่งยืนของเราต่อไปในส่วนตัวดิฉันมองอย่างนี้นะคะเชิญครับครับก็ขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่ห่วงใยชาวบางกอกนะครับสำหรับเรื่องบริเวณข้างถนนก่อนนะครับที่เมื่อกี้บอกมาก็คงไม่ต้องห่วงนะครับเพราะกทมบอกแล้วว่าที่กทมได้เป็นเมืองหลวงที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลก2 ปีซ้อน3 ปีซ้อนแล้วเนี่ยเพราะว่ารถเข็นข้างถนนเพราะนั้นตอนนี้ไล่รถเข็นข้างถนนไม่ได้แล้วปลอดภัยแล้วรถเข็นข้างถนนนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเกาะบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะมีเรื่องของเกาะกลุ่มซึ่งมีกฎหมายข้อหนึ่งก็คือห้ามสร้างตึกสูงเกิน16 เมตรนะครับก็คือเหมือนกับตรงวัดเล็กนิยี่นะที่ด้านหลังเนี่ยตอนนี้หยุดการดำเนินการทั้งหมดแล้วนะที่โดนไปแล้วนะครับเหมือนกันนะถ้าตรงนี้สร้างสูงเกิน16 เมตรถ้ามีคนล็อกปั๊บหยุดเหมือนกันเพราะกฎหมายคือปล่อยผ่านไม่ได้นะฮะซ้ำในบริเวณเกาะกรุงด้านในแถบนี้จะเป็นดินที่นุ่มนั้นถ้าตอกเสาเข็มไม่เป็นจริงๆหรือว่าวิศวกรรมไม่เป็นจริงๆผลกระทบข้างเคียง
มีตลอดนะครับดินจะยุบตามลงไปอีกในเรื่องของโครงสถาปัตยกรรมที่วาดสวยหรูผมเตือนนะว่าคงจะเป็นอย่างนั้นไม่สวยตลอดเนื่องจากว่าตลาดทางยอดพิมานเนี่ยที่ทางบริษัทก็ซื้อไปแล้วเนี่ยดูในเขตรอบนอกของล้อมตลาดยอดพิมานอยู่เนี่ยจะเป็นบ้านเรือนของประชาชนที่ล้อมมาอยู่เพราะนั้นตัวตลาดของเขาจริงๆก็จะอยู่ด้านในกับบ้านเรือนด้านในแถบหนึ่งได้ไปออกนะครับกับทางชายน้ำลงไปเพราะนั้นโซนิเซ่อะไรเงี้ยนะมันก็จะโดนรอบด้วยสลับงั้นไม่ต้องห่วงว่าเขาจะลงทุนสวยแค่ไหนแต่รอบข้างยังเป็นตัวบังเขาอยู่ยังเป็นวิถีชุมชนที่บังเขาอยู่ได้ในตัวตลาดประคองตลาดเหมือนกันจะเป็นบ้านเรือนทั้งนอกและในล้อมไข่แดงของพื้นที่ขององค์การตลาดที่อยู่ข้างในแค่กระจุกเดียวตรงนี้กับตรงชายน้ำแค่นั้นเองซึ่งโครงการของเขาจริงๆแล้วก็คือจะเป็นบริเวณชายน้ำทั้งหมดอย่างเดียวที่ต่อเนื่องตั้งแต่ท่าน้ำข้ามฟากตอนนี้ท่าน้ำข้ามฟากโดนแอดวานไปแล้วนะที่จะข้ามไปวัดกัลยาโดนแอดวานไปเรียบร้อยแล้ว10 ปีนะอันนี้สร้างใหม่แล้วถ้าไม่สวยดีจากตรงนี้ตียาวไปถึงสะพานพุทธก็ยังเหลือห้องเย็น2 ห้องตรงบริเวณที่จากสุดตลาดกระบี่มานแล้วจะไปชนกับรั้วของทางกทมของปั๊มน้ำมันเก่าแค่นั้นเองส่วนในข้างใดด้านนี้ทางตลาดกระบี่มานโดนล้อมด้วยบ้านชาวบ้านรอบนอกล้อมไว้ทีนะส่วนประคองตลาดก็ล้อมเขาไว้ไข่แดงอยู่ด้านในเพราะนั้นโครนิเซ่ก็คงจะเป็นได้แค่จุดนั้นก็จะโดนชาวบ้านล้อมไว้ด้วยแค่นั้นซ้ำว่าในเขตของถนนแต่ละซอยที่เห็นอยู่นะครับถือว่าเป็นถนนหลวงทั้งนั้นไม่ได้ถนนของตลาดเพราะนั้นเขาจะทำในตลาดนั้นเป็นถนนท่องเที่ยวก็ไม่ได้แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของข้าราชการอันนี้พูดไว้ว่าจะร่วมมือกับเขาเพียงแค่ไหนในเรื่องของการปรับปรุงอ้างในการปรับส่วนมากที่จะอ้างกับชาวบ้านก็คือการปรับปรุงนายสั่งผังเมืองอ้างเข้ามาโดยที่ประชาชนถ้าไม่รู้จริงไม่มี power จริงหรือว่าไม่มีปากมีเสียงทางสื่อจริงเรียบร้อยโดนแน่นะครับแต่ถ้ามีปากมีเสียงแล้วก็จดทะเบียนเป็นชุมชนสามารถร้องเรียนได้อันนี้จะมี power ขึ้นนั้นตอนนี้ชุมชนประกอบเริ่มจดแล้วเพื่อที่จะได้มีการก่อตั้งได้ถ้าทำไม่ถูกต้องนั้นเราถือว่าตลาดประคองเป็นหน่วยงานของรัฐทรัพย์สินของรัฐก็คือทรัพย์สินของเราเพราะเราเป็นประชาชนที่สนับสนุนรัฐอยู่นะทุกบาททุกสตางค์ภาษีเราก็คือสิ่งที่รัฐเอาไปใช้ทำประโยชน์นั้นทรัพย์สินขององค์การตลาดก็คือทรัพย์สินของเราส่วนหนึ่งคือภาษีของเรานั่นเองนั้นเราสามารถร้องเรียนได้ตามหน่วยงานนะนั้นก็จะพยายามรักษาประคองให้เป็นประคองอยู่ต่อไปครับไม่ทราบว่าผู้ร่วมเสวนามีเจนนี่ครับเท่าที่รับฟังมาก็มึนเหมือนกันนะอย่างการอะไรตั้งโจทย์หรือว่าตั้งเป้าในการพัฒนาที่คือเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าตั้งเป้าผิดตั้งโจทย์ผิดไป3 อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระดับกลุ่มทุนธุรกิจที่มาพัฒนาตลาดหรือว่าวิสัยทัศน์ของรัฐแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเช่นผู้ออกแบบผู้เสนอไอเดียเนี่ยอันแรกก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ที่เอารูปแบบทางกายภาพสถาปัตยกรรมเป็นตัวชี้วัดว่าอันนี้คืออนุรักษ์อันนี้คือไม่อนุรักษ์ท้ายที่สุดเราก็จะได้พื้นที่ที่เป็นฉากแบบเหมือนเท่านั้นเหมือนฉากลิเกอ่ะแต่ไม่มีผู้แสดงตัวจริงอยู่ในนั้นใช่ไหมจะให้มีคนแต่ละทีก็ต้อง
แต่งตัวใส่คอสตูมกันมาเพื่อจะบอกว่ารัตนโกสินทร์อันนี้เห็นตัวอย่างกันมาแล้วที่สนามหลวงใช่ไหมใครที่เกิดทันก็คงเกิดทันกันทุกคนนะก่อนที่จะล้อมรั้วสนามหลวงนะคะตอนต้นเดือนเมษาใช่ไหมปลายเดือนมีนาก็จะมีว่าวมีคนไปวิ่งมีปูเสือเลี้ยงเด็กอะไรต่ออะไรกันเรายังจำบรรยากาศเหล่านั้นได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้สวยมากเลยแต่ไม่เห็นมีใครไปถ่ายรูปเลยนะที่คือเฉพาะเวลามีพลุมีแสงสีตะการตาซึ่งอันนั้นเป็นการชื่นชมในอีกลักษณะหนึ่งที่เรารู้ว่าอันนี้เหนือจริงแต่ความจริงพอถึงความจริงที่ต้องมีคนเนี้ยหมดเลยอันที่สองก็คือเกี่ยวเป้าหมายการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ทุกหน่วยงานเลยตั้งแต่อบต.อบจ.จังหวัดมาจนถึงกระทรวงแล้วก็ถึงรัฐบาลเป้าหมายคือการท่องเที่ยวหมดซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่น่าตกใจมากเลยนะเพราะว่าการท่องเที่ยวทำรายได้ให้ประเทศเรามากมายก็จริงแต่ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างต้องทุ่มเทเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะเจ๊งอย่างรวดเร็วขอแค่อย่าให้ถึงขั้นสึนามิเลยแค่เนี่ยอะไรนะฝรั่งโดนไฟภูเก็ตใช่ไหมแค่นี้ก็เป็นข่าวไปทั่วโลกนะภูเก็ตจะต้องชะงักไปอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์อ่ะเพราะการท่องเที่ยวไม่ใช่เป้าหมายเป็นผลพลอยได้นะครับถ้าเราจะพัฒนาพื้นที่แห่งใดแห่งหนึ่งแล้วก็ใช้เหตุผลว่าเพื่อดึงดูดและสร้างรายได้เพิ่มเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะตลาดไม่ใช่สถานที่พัฒนาการท่องเที่ยวเลยเพราะว่าพัฒนายังไงนะคุณก็ไม่สามารถทำให้มันน่าดูได้มากกว่าที่มันเป็นอยู่แล้วอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าตัวเองก็เคยจัดทัวร์วัฒนธรรมทัวร์ประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมไปหลวงพระบางก่อนที่จะเป็นตลาดแบบเดี๋ยวนี้มีหลายตลาดใช่ไหมเมื่อสัก20 กว่าปีก่อนอ่ะเป็นตลาดกลางแจ้งแบบบ้านนอกสุดๆของเราแม่ค้าก็เอามาวางบนแผงที่เป็นไม้เก่าๆแล้วก็ฝนตกก็รั่วกันไปหรือว่าบางทีก็เอาผ้าพลาสติกคลุมหัวยืนขายกันไปปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละที่จะต้องขมีขมันลุกขึ้นตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปดูตลาดแล้วฝรั่งมาบ้านเราก็ต้องการดูตลาดแบบนี้เหมือนกันอย่างเป็นต้นว่าเราพูดถึงปากคลองตลาดเนี่ยตัวดิฉันเองก็ไปบ่อยแล้วก็ไปนั่งทานข้าวอยู่ไอ้ตรงหัวมุมอ่ะโต๊ะหัวมุมที่อยู่ริมถนนนะคะแล้วก็สังเกตพฤติกรรมนักท่องเที่ยวและคนที่มาถ่ายรูปพวกนี้คือพวกมาเที่ยวไม่ได้มาซื้อพวงมาลัยหรือซื้อ1 พวงมา10 คนนะคะพวกนี้เขาจะสนใจสิ่งที่บ้านเขาไม่มีหรือแม้แต่ช่างภาพที่เป็นคนไทยด้วยกันนะคะก็จะถ่ายเฉพาะสิ่งที่ไม่ใช่โต๊ะขาวสะอาดเรียบร้อยก็จะถ่ายโอ้โหกำลังผักบุ้งไฟแดงไฟลุกพึบขึ้นมากลางถนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายสิ่งที่ต้องปกติไม่ได้เห็นกันเพราะทำนายได้เลยว่าถ้ามีโคเวนการ์เด้นเกิดขึ้นนะสิ่งเหล่านี้จะหายไปโดยเฉพาะภาพถ่ายที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะใครที่คุณพบเห็นที่ปากคลองตลาดเนี่ยครึ่งหนึ่งจะต้องหายไปโดยเฉพาะพวกเข็นผักซึ่งถ้าเป็นตลาดขนาดนั้นใครก็จะยอมให้เข้าไปเข็นทำเลอะเทอะยังมีอีกค่ะถ้าเดินเข้าไปดูในชุมชนตลาดหลังจากตลาดปิดเนี่ยพวกคนงานซึ่งจะเป็นแรงงานต่างด้าวส่วนหนึ่งเขาจะไม่มีที่อยู่อย่างแน่นอนอันนี้ขอพยากรณ์เลยไม่ต้องดูนโยบายไม่ต้องดูแผนผังนะเพราะอย่างน้อยที่สุดบ้านพักคนงานก็ไม่มีแถวนั้นใช่ไหมแล้วค่าที่พื้นที่มันแพงขึ้นเนี่ยจะเอาใครจะสามารถอยู่ตรงนั้นได้มันก็ต้องวัดกันด้วยรายได้หรือว่าฐานะแล้วอีกอันหนึ่งโจทย์ที่ผิดอย่างน่ารำคาญใจที่สุดก็คือเรื่องอาเซียนเราจะเป็นประชาคมอาเซียนว่าทุกอย่างต้องเทไว้ให้อาเซียน
ถามดูสิว่าสมมติว่าคุณอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคุณจะไปสนใจอะไรแถวสุมาตราแถวอะไรต่ออะไรไกลๆแต่ว่าพอเป็นเรื่องของลาวเขมรพม่าบางทีเราก็เดือดร้อนบางทีเราก็อยากรู้นะคะเพราะฉะนั้นเอาอาเซียนเป็นเป้าประสงค์เป็นตัวชี้วัดเป็นทิศทางการพัฒนาไปหมดเนี่ยมันลำบากอยู่นะในภาคชีวิตปกติอย่างปากคลองตลาดจะกลายเป็นตลาดดอกไม้ใหญ่ที่สุดในอาเซียนมาเลเซียจะแคร์หรือเปล่าหรือแม้แต่เขมรจะสนหรือเปล่าว่าเราใหญ่ที่สุดในอาเซียนตลาดดอกไม้เนี่ยมันกลายเป็นแค่กินเนสบุ๊กที่มีไว้โม้ตัวเองอะแกงเขียวหวานหม้อใหญ่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีความหมายอะเรามาดูความหมายที่แท้จริงดีกว่าว่าปากคลองตลาดคืออะไรใช่ไหมปากคลองตลาดอยู่มาได้อย่างไรและมีปัญหาตรงไหนจะพัฒนาให้มันอยู่ได้ต่อไปเป็นคนเดิมอย่างไรจะดีกว่าเอาตัวชี้วัดเหล่านี้มาแล้วก็ตัดสินว่าที่ผ่านมาหรือที่เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ถูกต้องรื้อใหม่ต้องทำใหม่และก็ต้องบรรจุคนใหม่ๆเข้าไปแล้วขอบอกนิดนึงว่าคนที่คิดเรื่องพวกนี้นะฮะนี่เล่มนี้บอกว่าโอ้ไม่ใช่คอเวนการ์เด้นนะฮะตัวอย่างตลาด อย่าบอกชื่อหนังสือดีกว่า ตัวอย่างตลาดสดที่ทันสมัยและกิจกรรมต่างๆในตลาดที่สามารถรองรับชุมชนท้องถิ่นและกิจกรรมของนักท่องเที่ยวได้อย่างกลมกลืนซึ่งในต่างประเทศสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นตลาดสดบูลแกเรียบนถนนคนเดินแลมบลาในเมืองอันนี้อีกอันบาร์เซโลนาสเปนเฮ้ยพวกนั้นต้องมาดูงานเราที่ปากคลองตลาดขอโต้แย้งเลยพวกคอเวนการ์เด้นต้องมาดูของเราเพราะอะไรเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองที่ฉันไปเดินอยู่คอเวนการ์เด้นไอ้ตรงที่เป็นสวยๆในรูปนั้นอ่ะมันจะเต็มไปด้วยร้านแบรนด์เนมหมดแล้วเพราะค่าเช่ามันก็แพงแล้วคนก็ไม่ได้เข้ามาซื้ออะไรอ่ะเข้ามาเดินถ่ายรูปแล้วร้านกาแฟก็อยู่ได้แต่ว่าอย่าแข่งกันบ้าเลือดแบบบ้านเราว่าทุกคนเรียนจบปริญญาโทต่างประเทศมาคิดแต่อย่างเดียวคือเปิดร้านกาแฟ ใช่ไหมทีนี้สิ่งที่น่าสนใจของเขาเป็นการเล่นถ่ายรูปมาด้วยก็คือด้านหลังซึ่งเป็นตลาดราคาถูกกับของถูกแบบโบเบ้จตุจักรคนอังกฤษเขาเข้าไปช็อปในนั้นดิฉันใช้เวลานะประมาณ1 ชั่วโมงเดินดูคอเวนการ์เด้นในบิลดิ้งที่มีอาร์ตมีโค้งสีเขียวแต่ไปเดินอยู่ไอตลาดข้างหลังเนี่ยครึ่งวันเพราะว่ามันบรรยากาศมันต่างกันเยอะเลยแค่เราไปดูว่าเฮ้ยเขาซื้ออะไรกันชาวบ้านด้วยกันเนี่ยนะมันก็โอ้โหน่าดูมากดีกว่าไปดูล็อกซิทานไปดูอะไรนะ อะไรพวกแบรนด์เนมทั้งของอังกฤษทั้งของยุโรปซึ่งบ้านเราก็มีแล้วก็อีกอันหนึ่งอุทาหรณ์อันนี้มีรูปถ่ายด้วยไหมไม่ได้เอาไว้ดูเพิ่งไปสเปนมาอันนี้ไม่ได้รวยนะไปงานกวีมีสปอนเซอร์นะเมืองบิลบาซึ่งเป็นเมืองศิลปะเมืองในฝันของผู้นิยมศิลปะจากทั่วโลกต้องไปดูเขาจะแบ่งเมืองใหม่กับเมืองเก่า2 ฝั่งแม่น้ำเมืองเก่าก็คือเมืองอนุรักษ์ไม่ทำอะไรแล้วอยู่กันอย่างนั้นอ่ะแล้วก็มีรถรางให้ข้ามไปทีนี้เมืองเก่าทำสิสิ่งที่ทำแล้วแก้ไม่ได้ก็คือตลาดโบราณซึ่งพื้นเนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรนะก้อนหินอะไรนะ cobblestone ค่ะใช่เป็นก้อนอ่ะแล้วก็มีอาร์ตแบบโรมันเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้อยู่มาเกือบ 1,000 ปีแล้วก็จะแบ่งเป็นร้านค้าย่อยต่างๆซึ่งลักษณะก็คล้ายๆกับห้องแถวปากคลองของเราตรงที่ว่าคนที่อยู่เรารู้ว่าเป็นคนที่นั่นและขายอย่างนั้นมานานแล้วไม่ใช่พวกมาใหม่แล้วเข้าไปเช่าแบบในหลวงพระบางปัจจุบันฝั่งตรงข้ามเขาก็สร้างตลาดที่พยายามทำ
สถาปัตยกรรมให้ดูโบราณแต่ติดกระจกติดบันไดเลื่อนแล้วก็พยายามจะเอาพวกขายชีสขายไส้กรอกขายผลไม้ผักพวกตลาดสดว่างั้นเถอะเข้าไปอยู่ในนั้นก็เข้าไปเดินดูเหมือนกันนะปรากฏว่าคนที่เข้าไปคือคนที่ไปซื้ออย่างเดียวเลยนักท่องเที่ยวหายหมดไม่มีเลยพอขึ้นไปชั้น2ชั้น3นะแผงว่างเปล่าไม่มีคนเช่าด้วยเพราะไม่มีคนเดินขึ้นไปต่อให้มีบันไดเลื่อนเพราะอะไรก็ไม่ทราบได้ในขณะที่ตลาดเก่าที่เขาเดินกันจนไอ้พื้นคอเบอร์สโตน1,000 ปีเนี้ยนะมันลื่นเลยคนก็ยังเดินกันอยู่แล้วสินค้าที่ขายก็ประเภทของโบเบ้ไม่ใช่แบบวิเศษวิโสอะไรแต่ชาวบ้านเขาใช้กันนะแล้วนักท่องเที่ยวก็จะไปลงตรงนั้นซึ่งอันนี้ทำให้ต้องมาทบทวนนะว่าเราใช้ตลาดในต่างแดนเป็นมาตรฐานในการพัฒนาของเราเนี่ยมันถูกหรือเปล่าความจริงต้องเชิญพวกเขามาดูเรามากกว่าถ้าจะคิดกันในแง่ว่าจำนวนผู้สนใจนักท่องเที่ยวรายได้วิถีชีวิตดั้งเดิมคือตารางให้คะแนนเนี่ยคิดว่าของเรามันได้เกือบเต็มอยู่แล้วแค่เก็บขยะดีๆหน่อยเท่านั้นเองขอบคุณค่ะสำหรับสมดีนั้นก็ผมไม่สรุปนะครับแล้วก็เพราะว่าเราจะมีภาค2นะครับภาค2คือว่าด้วยเรื่องของการมาคุยกันเรื่องณสถานีสนามชัยที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่ปีนะครับว่าจะมีผลอย่างไรแล้วก็เราจะดูเชิญทางตัวแทนจากปากคลองที่กำลังจะมีโครงการแล้วก็กำลังทำนะฮะรวมไปถึงตลาดที่อื่นเช่นสามย่านที่นางเลิ้งที่เขาพัฒนาไปแล้วเนี่ยมาพูดคุยแล้วก็ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ร่วมเสวนาได้มาฟังภาค2ต่อนะครับแล้วก็จะได้มีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดทิศทางของชุมชนในภาคเมืองที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะกรุงเทพนะครับดังนั้นสุดท้ายผมขอขอบคุณนะครับทั้งวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับคุณวันชัยคุณสุนาแล้วก็อาจารย์ชาตรีแล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมการเสวนาทุกท่านครับขอบคุณ